ทุกครั้งที่แบบเราเจอหน้ากันหรือว่าผมเจอหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะคิดไปถึงวันแรกแบบเนี้ยเฮ้ยตอบเหมือนไว้เลย จริงๆเอาเหรอครับใช่ไม่ได้ตอบมาว่ามันจะย้อนกลับมาที่ภาพนี้เสมอใช่คือมันจะย้อนกลับมาภาพนี้เสมอคือผมเชื่อว่าต่อให้เราแบบว่าเติบโตมาด้วยกันเนี่ยครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะครับณสุดท้ายนะโมเมนต์หนึ่งเนี่ยแต่ละคนก็มีทางเลือกของตัวเองครับมีสิ่งที่เราอยากจะทำในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นต่อให้เราจะแยกกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ตลอดไปอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้เวลาผมไม่เคยรู้สึกภูมิใจในตัวเองเลยไม่เคยรู้สึกว่าเรามีคุณค่าอะไรวะผมหาไม่เจอเลยครับทุกโมเมนต์มันดีไปหมดเลยแล้วมันแบบมันซาบซึ้งมากๆครับจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยแต่ทำไมวันหนึ่งแบบเขาถึงมาซัพพอร์ตเราเขาถึงแบบสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องขนาดนี้ครับยังเชื่อในความรักที่แบบบริสุทธิ์อยู่ครับยังเชื่อว่ามันยังมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับนี่คือรายการ On That Day เรื่องวันนั้นที่คุยกันวันนี้กับวินเมทวินครับสวัสดีครับวินสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับวันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องรบกวนมีความน่าแปลกอย่างหนึ่งคือเราเห็นเราติดตามวินมานานพอสมควรตั้งแต่ช่วงแรกๆแต่นี่คือครั้งแรกที่เราจะได้คุยกันจริงๆนะครับมีหลายเรื่องราวในวันนั้นที่ต้องคุยกันในวันนี้นะครับขอเริ่มต้นแบบนี้ก่อนครับภาพรวมครับวินได้ครับลองมองไปที่เจ้าของแอคเคาท์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไล่ดูไปเรื่อยๆลองคิดดูให้หน่อยฮะว่าเจ้าของแอคเคาท์นี้เขาน่าจะเป็นคนแบบไหนครับผมว่าเขาผอมลงเรื่อยๆนะครับเขาผอมลงเรื่อยๆเฮ้ยน่าสนใจมีผอมลงเรื่อยๆก่อน1อย่างฮะครับผมหลากหลายเหมือนกันเนาะเป็นคนหลากหลายครับดูเนียบโอเคเนียบคิดว่าเขาน่าจะมีลักษณะนิสัยเป็นยังไงบ้างผมว่าเขาดูแบบซื่อใช่ผ่าน Instagram นี้นะครับดูเป็นคนซื่อแล้วทีนี้ครับลองกลับมาเป็นวินอีกทีหนึ่งแล้วลองคิดดูถึงภาพที่เราเปิดไปดูเมื่อกี้วินคิดว่าสิ่งที่เห็นใน Instagram นี้มีความเป็นวินอยู่ในนั้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมให้สัก60-70แล้วกัน60-70ครับอีกประมาณ30-40มันเป็นสัดส่วนไหนนะครับที่มันหายไปมันเป็นสัดส่วนของสินค้าที่เข้ามาครับเหมือนกันทุกคนเลยแต่เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้มากๆมันคืองานอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันโอเคแสดงว่าเรามีอยู่ประมาณ 30-40% ใช่ครับนะฮะส่วนที่เหลือไลฟ์สไตล์ต่างๆความเนี้ยบอะไรหรือว่าความดูซื่อๆนะเรารู้สึกว่าเป็นพาร์ทที่ดูเป็นตัวเราจริงๆที่มองเห็นอยู่ในนั้นนะครับตัวเลขครับตัวเลขผู้ติดตาม 14.2 ล้าน follower ครับรู้สึกยังไงกับตัวเลขนี้บ้างครับโหจริงๆผมรู้สึก appreciate กับตัวเลขนี้มากๆเลยนะครับคือตั้งแต่ก่อนเข้ามาทำคือเราไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าเราจะมีโอกาสได้ทำในวงการนี้ก่อนครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนชื่นชอบเรามากขนาดนี้เคยคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดว่าคนจำนวนเนี่ย 14.2 เนี่ยมายืนต่อหน้าเราทั้งหมดนะครับมันจะเป็นแบบจำนวนมหาศาลมากๆเลยครับซึ่งเราเลยรู้สึกเฮ้ยเราแค่คนเดียวทำไมถึงคนจำนวนมากมายขนาดนี้มาชื่นชอบเราติดตามเราก็ตามอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยคาดคิดครับเราลองไปดูเลยไหมครับภาพต่างๆเหล่านั้นที่อยู่กันมานะครับ681ภาพนะครับเราขอเริ่มแบบนี้ก่อนเริ่มที่ตอนเด็กๆก่อนครับได้เลยครับภาพตอนเด็กเดี๋ยวจะมีภาพประมาณนี้นะครับ1ภาพ2ภาพ3ภาพ4ภาพครับเห็นภาพเหล่านี้แล้ววินนึกถึงอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นครับคือภาพเนี้ยผมจำไม่ได้แหละครับครับเอาตรงๆคือภาพเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าผมถูกได้จริงๆภาพนี้ก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าพอรู้โครงคร่าวๆอยู่ว่าไปเที่ยวกับ
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่บ้านก็ชอบให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนแบบไม่ค่อยเอนจอยกับการ โดนถ่ายรูปหรือว่าแบบถ่ายรูปอะไรสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็หน้าก็จะออกมาแบบยิ้มแบบเหมือน ฝืนๆหน่อย ไม่ค่อย enjoy แบบโดน เรานึกออก โดนสั่งให้ยิ้ม เรานึก แล้ว ออกวินไปยืนตรงนู้นหน่อย เออ ถ่ายรูป อะไร ถ่รูป อย่างนั้นครับ ที่บ้านก็จะตื่นเต้นดีใจมาก ใช่ ๆส่วนเด็กๆอย่างเราก็ ยิ้มฝืน ถ้าจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้ครับจำเป็นลักษณะ ครับ นิสัยอะไรบางอย่างแล้วกันวินในตอนเด็กๆวินรู้สึกว่าวินเป็นเด็กแบบไหน มีเรื่องอะไรจำอยู่ในใจเราตลอดบ้าง ๆตอนเด็กๆใช่ไหมฮะตอนเด็กๆเนี่ยผมจะขึ้นชื่อมากว่าผมเอาแต่ใจมาก แล้วเป็นเด็กที่ขี้แงมากครับ เอาแต่ใจ ใช่ ขี้แงครับ ประมาณไหนบ้างความขี้แงกับความเอาแต่ใจ คือตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากได้อะไรผมจะต้องได้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบง่ายๆ คืออยากได้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ซื้อให้เราเอาละเราจะร้องไห้ แล้วเราจะโวกเวกโวยวายลงไปนอนดิ้นกับพื้น กำลังจะถามเลเวลเลย เป็นเลเวลนั้นจริงๆก็คือลงพื้น เป็น เล เลย เวลนั้นเลยลงพื้นแบบตะโกนจะเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบมีเหตุการณ์ไปเที่ยวครอบครัวกับเพื่อนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเอาแล้วไปที่สนามบินแล้วเราก็จะเจอของเล่นระหว่างทางที่อยู่ที่แอร์พอร์ตแล้วเราก็จะอยากได้มันมากแล้วพอเราไม่ได้เราก็จะลงไปนอนดิ้นกับพื้นนะตรงนั้นเลยต่อหน้าแบบเพื่อนพ่อเพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งมีเพื่อนพ่อเพื่อนแม่นะ ยิ่งมีน้ำหนักเลย ใช่ ยิ่งดีเลย ใช่เหมือนเรารู้สึกว่า ยิ่งทำให้เขาอายแต่เขาต้องยอมเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับม ซึ่งอ่ะแล้วเวลาพ่อแม่เจอสถานการณ์แบบนั้นกับบิน ครับ เขาทำยังไงก่อน คือตอนที่เขามีเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เขาก็จะเข้ามา ก็แบบใจเย็นๆนะลูก อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ตอนนั้นเราไปห้างด้วยกันนะครับแต่ว่าไปแค่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเราครับแล้วก็เดินผ่านโซนของเล่นอะไรเราก็อยากได้แล้วเราก็เหมือนเดิมร้องไห้ลงไปที่กับพื้น ดูมั่นใจในเรื่องนี้ ใช่ ดีนะ เรื่องนี้คือขึ้นชื่อมากเลยครับ แล้วพอเราลงไปดิ้นกับพื้นเนี่ยสรุปว่าพ่อแม่ไม่สนใจเดินไปเลย แล้วเดินหนีออกไปเลยครับ นี่แหละ จากที่เราแบบเราจำโมเมนต์ได้เลยว่าแบบเราลงไปดิ้นกลางห้างเลยแบบฟลอร์แบบกว้างๆแล้วเราก็เฮ้ย ทำไม หยุดร้องเลยอ่ะ หยุดร้องแบบหยุดฟึบแล้วเดินขึ้นมาแล้วแบบพ่อแม่หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีบแบบวิ่งไปหาว่าแบบพ่อแม่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมารู้ทีหลังก็คือพ่อแม่ก็เดินหนีไปแต่ว่าแอบดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม นิสัยแบบเนี้ยฮะการเอาแต่ใจตัวเองของวินมันเริ่มหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่และมันหายไปได้ยังไงครับ ผมว่าเหตุการณ์นั้นเป็นหนึ่งเหตุการณ์ด้วยครับ เพราะว่าจริง ๆ คือก่อนหน้านี้เราถูกแบบเราร้องไห้แล้วเราได้ครับ เราก็เลยด้วยความเป็นเด็กเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเราต้องร้องไห้เราถึงได้นะแต่ว่าพอมีเหตุการณ์เริ่มโตขึ้นมาเริ่มรู้แล้วว่าการร้องไห้หรือว่าการที่จะเอาแต่ใจแบบนี้มันไม่ใช่ทางออกที่เราจะได้สิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นถ้าเราเชื่อว่าความอยากได้อยากมีมันยังมีอยู่ตามภาษาเด็ก ๆ แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีการร้องไห้แล้ววินเปลี่ยนมาเป็นใช้วิธีอะไรบ้าง เพื่อของที่เราอยากได้ ผมก็จะคือยิ่งโตมาผมจะยิ่งหาข้อมูลว่าของนั้นสิ่งนั้นมันดียังไง มันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วเราก็พยายามจะไปพูดโน้มน้าวให้เขายอมซื้อให้เราให้ได้นะครับ เปลี่ยนวิธีการพูดเป็นวิธีการสื่อสาร ใช่ครับ ดีครับ นอกจากนิสัยเอาแต่ใจครับ ความเชื่อและความฝันแล้วกันในวัยเด็ก ๆ ของวินโตมากับความฝันและความเชื่ออะไรบ้าง ความฝันและความเชื่ออะไรบ้างตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นด้านของอาชีพแล้วกันเนาะความฝันที่อยากจะเป็นนะครับอยากจะเป็นสถาปนิก สถาปนิกก่อน ครับ มีภาพเรฟเฟรนซ์ไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นสถาปนิกในตอนเด็ก คือด้วยความที่คือต้องเอาอย่างนี้ก่อนคือตั้งแต่ตอนเด็กโตขึ้นมาเรื่อยๆครับเราก็เปลี่ยนไปนู่นนี่ตามที่เราแบบสนุกไปเรื่อยๆเลยโดยที่แบบเราก็เจออะไรเราก็อยากเป็นอันนู้นอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจนมันเริ่มชัดจนตอนที่อยากเป็นสถาปนิกอันนี้คือเป็นหนึ่งเป้าหมายที่สมัยเราอาจจะมัธยมเราที่รู้สึกว่าเนี่ยชัดมากๆแล้วเราอยากเป็นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะด้วยการที่เราเริ่มมารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่ชอบออกแบบเราชอบวาดรูปเราชอบสถาปัตยกรรมที่มันสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มรู้ตัวเอง
ทีนี้แล้วอันนี้ลงภาพตอนเด็กไว้เหมือนกัน ครับ อยู่ในสนามกอล์ฟแล้วเรื่องกอล์ฟนี่เป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานั้น เรื่องกอล์ฟ ก็ดู นี่ ไม่เบาเหมือนกันนะเราอะ ตอน ใน นั้น ช่วงนั้น ถื ใช่ อ ไหม ว่าเก่ง ครับ อยากให้กอล์ฟ อันนี้ ตบหา อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองแต่ว่าคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราท็อปฟอร์มมาก ครับ ขึ้นไปอีกยังไม่พอเอามา ดูจากถ้วยนั้นก็คือ มาร างวัลที่ 1นะครับทุกคนรางวัลที่ 1 แม่คือตอนเด็กๆเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าคุณพ่อชอบเล่นกอล์ฟมากครับแล้วก็คุณพ่อไม่มีโอกาสได้เรียนนะครับคุณพ่อได้เล่นเพราะว่าเล่นตามธุรกิจด้วยเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเพิ่งมาเริ่มเรียนเริ่มได้เรียนเริ่มได้เล่นเยอะๆก็คือช่วงที่คุณพ่อทำงานโตแล้วอะไรเงี้ยครับคุณพ่อเลยมองเห็นว่ากีฬากอล์ฟมันน่าจะเป็นกีฬาที่นำมาใช้ในการคอนเนคชันได้ด้วยในการเจอผู้คนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่สนุกก็เลยให้ผมเรียนนะครับตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่จะมีมุมสนุกของผู้ใหญ่แล้วมุมสนุกในของวินในวัยเด็กตอนนั้น กับการเล่นกอล์ฟคืออะไรครับ เบื่อมากครับ จริงๆ คือตั้งแต่มันอยู่กับมันกีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่อยู่กับตัวเองเยอะนะครับต้องใช้สมาธิสูงแล้วก็เราระหว่างนั้นเราต้องมีสมาธิกับณตรงนั้นแต่ละลูกแต่ละช็อตที่เราจะตีออกไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ด้วยความที่เป็นเด็กนะตอนนั้นเราก็กีฬาอะไรทำไมมันน่าเบื่อขนาดนี้ทำไมเราไม่ได้ไปแบบเรียนฟุตบอลไปเตะบอลกับเพื่อน หรือว่าเรียนเล่นกีฬาอะไรที่มันเป็นทีมเป็นกลุ่มได้เจอเพื่อนๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะสนุกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสนใจที่เราบอกว่ามันเบื่อมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เก่งมากเหมือนกันนะ ใช่ครับอันน่าจะเป็นพรสวรรค์ของผมเราเล่นเราเล่นกับพี่ ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับเป็นช่วงปี 2015 ครับ แล้วนะครับนี่เราก็จะมีภาพไว้นี่เราเปิดด้วยภาพนี้ เห็นเด็กหนุ่มคนนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ เขาคิดอะไรอยู่เหมือนแบบว่า ดึง สายฟ้ หน้ามาทุกอย่างนะฮะ ตึงมาก เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าเรานึกถึงอะไรในช่วงเวลานั้นปี 2015 ก็เซอประมาณ 8 ปีที่แล้ว ผมว่าเป็นช่วงที่เขากำลังค้นหาตัวเองอยู่ครับ ครับ ว่าเขาจะไปทางไหนดี อันนี้ดูตอบไม่ค่อยมั่นใจเหมือนตอนเล่นกอล์ฟเท่าไหร่ เป็นช่วงค้นหาตัวเองอยู่เป็นช่วงค้นหาตัวเองในช่วง ใช่ เวลาหนึ่งครับ ผมว่าเป็นช่วงที่สนุกกับวัยรุ่นเป็น สนุก ช่วงที่อยู่กับเพื่อนเยอะ สนุกอยู่กับเพื่อนเยอะ เป็นช่วงที่เพื่อนพูดอะไรเราก็จะทำสังคมเป็นยังไงเราก็จะตามอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นช่วงที่ค้นหาอย่างที่ผมบอกนะครับช่วงที่ค้นหาจริงๆช่วงที่ไหลไปลองตรงนู้นลองตรงนี้ลองทำอันนู้นอันนี้อันนั้นอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นพอจะเจอคำตอบบ้างไหมครับ ว่าไอ้การค้นหาตัวเองของเราพอเจอคำตอบไหมว่าตอนนั้นเราเป็นยังไงเราชอบอะไรเรารู้สึกยังไงบ้างหรือมันอาจจะยังก็ได้ ผมตอบว่ายังดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมสนุกกับทุกอย่างไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่กับเพื่อนก็สนุกทำเพื่อนชวนทำนู่นก็สนุกอะไรเหมือนเป็นช่วงเริ่มแรกๆที่เราได้ลองทำอะไรที่เราไม่ได้ทำ ครับมาครับช่วงต่อมาปี 2015 เหมือนกันแล้วเราขอข้ามอีกภาพหนึ่ง2016 ครับ เป็นกีฬาแหละฟุตบอลอัน ใช่ นี้ ครับ เป็นรักบี้หรืออเมริกันฟุตบอลนะฮะอันนี้ อเมริกันฟุตบอล อเมริกันฟุตบอลครับ ใช่ครับ ฟุตบอลพาร์ทนี้เป็นยังไงบ้างครับพาร์ทกีฬา พาร์ทนี้คือ2รูปนี้ครับเป็นช่วงที่ผมไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกานะครับก็มันก็คาบเกี่ยวเขาว่าไปช่วงแบบปลายปีเนาะแล้วก็ไปอีกปีหนึ่งก็คือกีฬาของที่อเมริกาเนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับช่วงที่สามารถเป็นช่วงที่อากาศดีแล้วกันเขาจะมีกีฬาเป็นแบบ outdoor ครับแต่ว่าช่วงที่หนาวมากๆเนี่ยมันจะเป็นกีฬา indoor เป็นแบบบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบกีฬามากครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสนุกแล้วก็สามารถเบลนด์อินกับเพื่อนๆที่นู่นได้ก็คือกีฬาใช่เพราะว่าอย่างอื่นเราก็ตอนนั้นภาษาเราไปเราก็ยังแบบไม่ค่อยแบบสื่อสารได้ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากีฬาเป็นตัวช่วยทำให้เราแบบได้เจอเพื่อนมากขึ้นได้คุยกับเพื่อนมากขึ้นครับ ความสามารถเป็นยังไงช่วงนั้น ค่อนข้างเก่ง เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้วถามไปงั้นแหละ ไม่อันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่าผมได้ลงหนังสือพิมพ์เลยนะของที่เมืองเขาอะ ครับ ว่าแบบผมทำประตูได้เท่าไหร่ ผมยิงบอลทำให้โรงเรียนชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วดูเหมือนโม้แต่ว่าเรื่องจริงนะ ครับ ไม่มีอันไหนที่ไม่เชื่อเลย เชื่อทุกอย่างเลย ไม่แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของคือที่นู่นเขาจะมีแบบหนังสือพิมพ์ในแต่ละเมืองในแต่ละรัฐอะไรเงี้ยรัฐที่ผมอยู่เมืองที่ผมอยู่อาจจะไม่ได้ใหญ่มา ครั ก บ อะไรเงี้ยเพราะเรื่องอะไรเล็กๆก็อาจจะกลายเป็นสามารถแบบลงหนังสือพิมพ์ได้ ก็จะเป็นเรื่องตื่นเต้นเล็กๆ ใช่ ในท้องถิ่นนั้น ใช่ ๆ ตามหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะค ครั รับ บ แล้วเราก็บอกแล้ววินก็บอกว่าเคยมีความฝันเกี่ยวกับฟุตบอล ใช่ครับ ด้วยใช่ไหมเราก็สะสมเล่นสิ่งนี้มาโดย ใช่ ต ค ล รั อบ ดตอนนั้นเล่นตำแหน่งอะไรครับ กองหน้าครับ กองหน้าก อง ครับ หน้า ทำไมถึงเป็นกองหน้าเราชอบอะไรในตำแหน่งนี้บ้างครับ เราชอบเรียน ครับ คือสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยคือเราอยากเท่อะพี่เรารู้สึกว่าพอเราเป็นคนที่ทำประตูได้ทำแบบชัยชนะให้กับทีมได้เรารู้สึกว่าเราดูเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเลือกเล่นกองหน้ามาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าพอโตเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราเบื่อกองหน้าแล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบให้ทุกคนเห็นก็ได้ว่าเราเป็นคนทำให้ทีมชนะแต่ว่าพอณตอนนี้จะไปเล่นตำแหน่งอื่นอะเล่นไม่เป็นเลยครับ เล่นไม่เป็นเลย คือไม่รู้ว่ามันจะต้องเล่นยังไงเลยอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเราเล่นกองหน้ามาตลอด อย่างเดียวเฮ้ยอันนี้สนุกดีนะ เพราะว่าของวินใช่ป่ะก็คือมาถึงเป็นกองหน้า ใช่ ก่อนหน้านี้เราสัมภาษณ์ใบไปใบก็คือเป็นโก เป็นกองหลังอยู่เท่านั้นนี่จัดทีมได้แล้วจัดทีมได้แล้ว หนึ่งอันดี ใช่ใช่ ขยับมาที่อีกหนึ่งช่วงเวลาครับใกล้ๆกันปี 2016 เหมือนกันนี่ก็เหมือนจะเริ่มไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับมีภาพนี้ครับช่วงเวลาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างครับ ช่วงรูปก่อนหน้านี้ครับ ครับ คือเป็นช่วงเป็นอยู่ในช่วงเดียวกันกับที่ไปแลกเปลี่ยนอันนี้เป็นตอนที่ไปพรอมงาน งานพรอมครับ ใช่ครับผม โอเคเป็นไงบ้างกับวินในงานพรอมภาพของวินเวลาไปอยู่ในงานพรอมเป็นไงบ้างสนุกกับมันขนาดไหนตื่นเต้นมีเรื่องอะไรสนุกอยู่ในนั้นบ้างไหม เราตื่นเต้นมากคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราตื่นเต้นตั้งแต่มีผู้หญิงมาขอเราไปงานพรอมโดยที่ไม่ใช่เราเป็นคนไปขอแล้วคือตอนนั้นคือผมก็ไม่รู้จักเลยว่างานพรอมคืออะไรแล้วมันจะเป็นช่วงก่อนหน้างานพรอมอะครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่คนนู้นคนนี้จะไปขอคนนั้นแบบไปงานพรอมด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงที่แบบแสดงว่าฉันชอบคุณนะด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงของผมที่ผมโดนเนี่ยคือผมก็ยังนั่งเรียนอยู่แล้วก็อยู่ๆก็มีผู้หญิงแบบมาขอไปงานพร้อมด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบงงเหมือนกันแต่ว่าเราก็โอเคไปครับ เราชอบรู้สึกว่าสำหรับคนแบบอีกทวีปหนึ่งอีกวัฒนธรรมหนึ่งงานพรอมมันมีความเป็นแฟนตาซีไลฟ์ของเด็กๆ ใช่ อยู่ประมาณนึง มันเหมือนเป็นงานที่ทุกคนรอคอยมากจริงๆครับเป็นงานที่เหมือนเป็นบิ๊กอีเวนต์จริงๆสำหรับเด็กนักเรียนนะตอนนั้นแบบทุกคนรอคอยอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่แบบไปตัดสูตรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไปดูเสื้อผ้าให้มันแมทช์กันทำหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับภาพนี้ครับ ภาพนี้ ภาพนี้ ไม่ คื รู้ อ ว่าหัวเราะกับเรื่องอะไรนะมีหลายอย่างให้หัวเราะเหมือนกัน ลองดูความทรงจำในภาพนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ ภาพนี้คือเป็นช่วงตอนที่ผมเข้ามหาลัยใหม่ๆ ครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ประกวดดาวเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าประกวดเดือนของมหาวิทยาลัย คือก่อนหน้านี้เราถูกคัดเลือกให้เป็นเดือนคณะก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นการโชว์การแสดงของแต่ละเดือนของแต่ละคณะ แล้วก็มาเทียบกันว่าใครโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับได้ชนะครับ รู้สึกยังไงกับคำว่าเดือนและดาวและสถานะของเราในช่วงเวลานั้นแล้วกันเฟรชชี่ปีหนึ่งรู้สึกไงบ้าง ผมรู้สึกเฉยๆนะคือผมก็แค่รู้สึกว่า ถูกพูดว่าเฉยๆยังน่าหมั่นไส้เลย ไม่ใช่ก็คือรู้สึก มัน ว่า ทำไมครับพี่การเป็นเดือนมันผิดปกติครับรู้สึกยังไงบ้างเฉยๆได้เรารู้สึกยังไงกับ ผม น รู้สึกเฉยๆจริงๆเพราะว่ามันเหมือนเป็นกิจกรรมหนึ่งเป็นอีเวนต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราแค่รู้สึกว่าโอเคเราแค่มาร่วมสนุกเลยกันน่ะเราไม่ได้จริงจังกับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ในชีวิตแหละประสบการณ์ ตอน เช่เดียว ที่ กับงาน ใช่ พร้อม ตอนที่ ต่างๆ เป็นเดือนคณะนะ ค ค รั รับ บแต่ว่าพอตอนที่เขาแข่งอันเนี้ยเป็นเดือนมหาลัยอะเรารู้สึกเริ่มจริงจังละเราอยากทำให้คณะเราชนะละ อ๋ออันนี้มันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเสียทีเดียว ใช่ มันมีคำว่าคณะของเราเข้ามาเกี่ยว รู้สึกว่าเป็นคณะมันเป็นภาพใหญ่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เขาคัด
ตัวคนเดียวเรารู้สึกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้เขาแค่โหวตกันอะไรอย่างเงี้ยครับในคณะเองนะครับแต่ว่าพอที่ประกวดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากได้ให้คณะเราแบบได้มีแบบชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับการจับกีตาร์ครับตอนนั้นมันเริ่มเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราตั้งแต่เมื่อไหร่ครับร้องเพลงกีตาร์หรือเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยช่วงที่คือกีตาร์ร้องเพลงเต้นด้วยนะครับคือผมเรียนในช่วงก่อนที่จะไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาครับคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วกันแล้วทีนี้เราว่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ก็เลยแบบอยากให้เราเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไม่อยากเรียนพิเศษ เราก็เลยอย่างอื่นก็ได้วะ ขอเรียนอย่างอื่นแทนก็เป็นแบบพวกดนตรีพวกเต้นพวกอะไรอย่างอื่นเลยครับผมก็เลยมีโอกาสได้เรียนตั้งแต่ตอนนั้นครับตอนนั้นมันมีความคิดแวบๆเข้ามาเกี่ยวกับการใช้มันเป็นอาชีพบ้างหรือยังครับไม่มีเลยครับไม่มีเลย แค่ไม่อยากเรียน ไม่มีเลย แค่อยากแบบเรียนอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องแบบเรียนวิชาการก็เลยไปเรียนพวกนี้ครับซึ่งสุดท้ายสิ่งนั้นมันก็สะสมอยู่ในตัวเรานั่นแหละนะครับ ใช่ครับ มาอีกช่วงเวลาหนึ่งปี 2017 นะครับอดีตถ่ายกับพี่โอ หลากหลายดีเราชอบมากเลยวันนี้งานวันเกิดนะครับอันนี้ปี 2017 เหมือนกันเดี๋ยวเราขอข้าม 2 ปีเลยแล้วกัน 2018 นะครับ 2018 ครับ2 ปีนี้มีความทรงจำอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ ที่เรานึกถึงมันขึ้นมาบ่อยๆนึกถึงมันขึ้นมาทันที2 ปีนี้ก็สักปี 2 ปี 3อะไรประมาณนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่อะไรบ้างครับเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มมองหาอนาคตมากขึ้นว่าจบไปเราจะทำอะไรซึ่งในช่วงปี2เนี่ยผมต้องเล่าก่อนว่าตอนจบปี1มาเนี่ยผมเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ว่าเป้าหมายของผมอยากเป็นสถาปนิกยังอยู่ใช่ยังอยู่คือช่วงที่อยากเป็นสถาปนิกเนี่ยยังอยู่มาจนถึงเรียนจบเลยนะครับยังรู้สึกว่าถ้าเราจบอันเนี้ยเราสามารถไปเรียนปี1ใหม่สำหรับที่จะเป็นสถาปนิกในคณะสถาปัตย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับณตอนนั้นก็คิดแบบนั้นและช่วงปี2เนี่ยเป็นจุดที่คิดว่าเราจะซิ่วดีไหมเป็นจุดที่เราจะไปทำตามความฝันตัวเองดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกว่าที่ผมเรียนคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณพ่ออยากให้เรียนครับผมอาจจะด้วยที่บ้านมีธุรกิจอะไรแล้วคุณพ่อเห็นอยู่แล้วว่าแบบคณะนี้น่าจะเป็นคณะที่ตอบโจทย์ในการที่จะสามารถมาช่วยสานต่อที่บ้านได้ครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นคนแบบเชื่อฟังแล้วก็เชื่อว่าการที่คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจอะไรให้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราก็เชื่ออย่างนั้นมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเรียนไปจนเราเรียนมา1 ปีแล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยอ่ะเราไม่อยากเรียนเราไม่มีไฟที่เราอยากจะทำมันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดที่คิดว่าจะซิ่วดีไหมหรือจะเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมานั่งคิดดีๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกูเหนื่อยมากเลยว่ะที่เรียนมา1 ปีเนี่ย1 ปีก็เหนื่อย1 ปีนี้มันเหนื่อยมากเลยมันแบบมันเป็นทุกวิชาคือไม่ชอบสักวิชาหนึ่งเลยนะครับไม่ชอบเลยแล้วก็แต่เราก็ยังทำมันผ่านมาได้แล้วเราอุตส่าห์ทำมาตั้ง1 ปีอะไรเงี้ยทำไมเราไม่สู้ต่อให้มันจบไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอจบแล้วเราค่อยมาหาวิธีอีกทีว่าเราอยากจะทำตามความฝันได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดที่เรียนต่อมาจนจบแล้วเมื่อสุดท้ายเราเรียนจบมันมาได้แล้วครับเรารู้สึกว่าอะไรคือความสนุกของมันที่เราค้นพบในภายหลังหรืออะไรคือความคุ้มค่าของมันที่เราแบบเรียนมันมาจนจบบ้างผมว่าผมได้ความรู้และความคิดเป็นระบบอย่างมีเขาเรียกว่ามีตรรกะโดยที่ไม่รู้ตัวครับผมคือก่อนหน้าที่ระหว่างที่เราเรียนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเรียนไปแล้วมันจะได้ใช้ยังไงเพราะว่าที่ผมเรียนมันเป็นแบบมหาภาคบ้างอะไรบ้างที่มันใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเลยณโมเมนต์ตอนนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมาใช้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอจบมาแล้วเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่าพอเรารู้มหาภาคมากๆครับมันจะทำให้เราคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นระบบแล้วก็ไต่ตองมันดีมากขึ้นเราจะคิดมันด้วยเหตุและผลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไอ้ตรรกะการคิดแบบเนี้ยมันสามารถมานำ adapt ใช้กับทุกอย่างได้เลยครับในการที่เราจะตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่มีตรงนี้เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรในการตัดสินใจได้เลยครับแล้วหลังจากในช่วงเวลานั้นครับอีกนิดนึงมันก็จะขยับมาสู่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงและนะครับอันนี้เป็นเราแคปมาจากภาพเมีย 2018 นะครับลองเล่าช่วงเวลาในการเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงให้ฟังแบบสั้นๆหน่อยครับสุดท้ายแล้ว
จากคน ครับ ที่ก็ไม่ได้มีภาพของมันนะสุดท้าย ครับ แล้วมันมาอยู่ในจุดนี้ได้ไงบ้างครับ คือมันเริ่มมาจากตอนที่ผมไปเรียนเต้นเนี่ยแหละครับก่อนที่ผมจะไปแลกเปลี่ยนเนี่ยครับคือเจ้าของโรงเรียนเต้นเนี่ยเขารู้จักกับผู้จัดการคนหนึ่งครับซึ่งเขาก็เห็นว่าเหมือนเรามีแววอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยถ่ายรูปเราแล้วก็ส่งไปให้ผู้จัดการคนนั้นครับหลังจากนั้นคือผู้จัดการก็เลยแบบนัดกินข้าวนัดเจออะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งเรากลับมาจากอเมริกาก็มีโอกาสได้มานัดเจอกินข้าวกันอีกทีหลังจากนั้นก็เลยเริ่มแล้วครับเริ่มเป็นจุดเริ่มที่เข้าสู่วงการแล้วก็คือหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสที่ได้ไปแคสไปลองเทสแต่ละช่องอะไรอย่างเงี้ยครับว่าช่องไหนโอเคจนมาเนี่ยครับช่องวัน31ครับตอนแรกที่เราเริ่มเข้าวงการเริ่มแคสงานตอนนั้นเราทำสิ่งเหล่านี้ไปด้วยเป้าหมายอะไรบ้างครับคือเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดขึ้นประมาณช่วงแบบน่าจะปี2ปี3อะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราได้ทำอะไรที่เราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าช่วงที่เราเรียนคือเราเรียนในสิ่งที่บ้านอยากให้ทำใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าในช่วงนั้นอย่างน้อยเราก็หาอะไรทำที่มันแบบเรายังหาความสุขกับมันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับน่าสนใจนะเราเท่าที่ฟังมาวินมีความคอมโพไมซ์กับเส้นทางของตัวเองอยู่พอสมควรเนาะสมมุติว่าที่บ้านอยากให้เรียนเฮ้ยเราทำตามแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไปลองหาความสุขจากมุมอื่นๆได้เพื่อบาลานซ์มันแล้วเป็นไงบ้างครับไอสิ่งที่เราบอกว่าเราอยากทำมันเป็นความสุขของเรามันสุขกับเราขนาดไหนบ้างมันสนุกมากเลยนะครับเพราะว่าคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นเนี่ยผมอยากเป็นสถาปนิกใช่ไหมครับมันเป็นงานอาร์ตมันเป็นงานด้านศิลปะเหมือนกันนะครับมันเป็นงานครีเอทีฟที่เราอยากจะวาดอะไรลงไปอยากจะออกแบบอะไรลงไปเราก็สามารถทำได้ซึ่งพอเราได้มาสัมผัสในวงการนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นมุมมองเดียวกันมันเป็นด้านอาร์ตเหมือนกันมันเป็นด้านศิลปะเหมือนกันที่เราอยากจะเพ้นอะไรเราอยากจะวาดเราอยากจะดีไซน์มันเป็นแบบไหนเราสามารถทำมันได้เหมือนกันครับผมใช่พอวินพูดแบบนี้เราเห็นภาพคล้ายๆกันเหมือนกันนะถ้าเราชอบการออกแบบการแสดงมีโจทย์มาให้ใช่มีโจทย์มาให้ครับแล้วเราก็ไปดีไซน์การออกแบบให้มันตรงกับโจทย์นั้นๆเช่นเดียวกับการเป็นสถาปนิกเลยนะครับทุกวันนี้ยังมีความคิดอยากเป็นสถาปนิกอยู่ไหมมีครับยังมีอยู่ยังไม่ทิ้งสิ่งนี้ไปแน่นอนยังไม่ทิ้งครับรอติดตามเลยคืออย่างที่บ้านเวลาสมมุติรีโนเวทอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบดีไซน์ให้แต่ว่ามีสถาปนิกจริงๆอยู่คนหมายถึงว่าเราจ้างสถาปนิกจริงๆด้วยนะครับแต่ว่าโจทย์ต่างๆที่คือที่บ้านจะมอบหมายให้วินเป็นคนแบบว่าคุยกับสถาปนิกเลยดีไซน์เลยซึ่งแบบผมก็จะแฮปปี้มากชอบมากแบบผมก็ไม่มีความรู้อะไรแต่ผมรู้ว่าผมอยากได้แบบไหนผมชอบแบบไหนแล้วผมจะดีไซน์มันออกเป็นยังไงบางทีเราก็วาดให้เขาให้สถาปนิกดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแค่ได้ทำตรงนั้นเราก็รู้สึกเราแฮปปี้แล้วอะเลยมีความสุขเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสจริงๆเรามีเวลามากพอจริงเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากจะทำอยู่นะเรายังอยากจะเป็นอยู่ขอบคุณแล้วมันก็จะนำมาสู่อีกอีเวนต์หนึ่งที่สำคัญแบบมากๆเลยนั่นแหละนะครับก็คือเพราะเราคู่กันเป็นยังไงบ้างครับวินน่าจะให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับขั้นกูเนี่ยไปเยอะมากพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเราถามแค่นี้เลยว่าพอเราเห็นภาพเนี่ยครับหรือว่า3ภาพที่เราเปิดมาอะไรคือความทรงจำที่มันจะเด้งขึ้นมาก่อนเพื่อนอยู่เสมอเลยคือเหตุการณ์อะไรครับหรือความรู้สึกแบบไหนครับภาพนี้เป็นภาพแรกเลยครับที่ถูกลอนช์ออกไปทางโซเชียลครั้งแรกเลยเรารู้สึกเราภูมิใจกับมันมากเราภูมิใจกับมันมากคือก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เข้าไปแสดงในเรื่องไหนเลยครับอาจจะมีไปแคสบ้างไม่ผ่านบ้างไปลองเทสอะไรต่างๆก็ไม่ผ่านเลยอะไรครับจนมีโอกาสได้มาเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุดมันเป็นคำว่าแบบในที่สุดเราก็มีผลงานของตัวเองสักทีวะอะไรครับอันนี้อาจจะเป็นแบบโมเมนต์ที่เราภูมิใจมากๆที่เด้งออกมาจากภาพนี้ทุกครั้งที่เราเห็นครับเหมือนวินจะเขียนแคปชั่นเอาไว้ประมาณว่า do my best นะครับจะทำมาให้ดีที่สุดลองนึกถึงไอ้คำว่า my best ของเรารู้สึกว่า best ขนาดไหนมันเป็นยังไงบ้างณตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราจะทุ่มให้กับเรื่องนี้แบบเต็มที่จริงๆคือเราจะตั้งใจกับมันมากๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบคำว่าในที่สุดของผมคือโอกาสมันมาแล้วอะคือโอกาสมันมาแล้วเราไม่ได้สนใจว่าเรื่องนี้แบบจะ
สุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ณโมเมนต์นั้นเราได้รับโอกาสนี้มาเราจะทำให้มันดีที่สุดเราจะตั้งใจกับมันมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ ทุ่มชีวิตใช่ใช่กับสิ่งนี้ทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพในอนาคตมันจะเป็นแบบไหนยังไงวันที่โพสต์ภาพไปจำความรู้สึกได้ไหมครับตื่นเต้นว่าแบบฟีดแบ็กจะเป็นยังไงคนจะว่ายังไงอะไรครับแล้วเมื่อซีรีส์มันเริ่มออนเป็นยังไงบ้างครับไอความในที่สุดที่เราเคยพูดเอาไว้มันเป็นยังไงบ้างก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะหมายถึงว่าณวันแรกที่ซีรีส์จะออนเลยครับซึ่งออนตรงกับวันเกิดผมพอดีด้วยครับผมก็นั่งรอดูเลยแบบปกติไม่เคยจะแบบนั่งรอดูเรื่องไหนแบบต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องของเราเนี่ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากดูว่าโพสออกมาแล้วแบบโพสโปรดักชันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงตัดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็นั่งยิ้มกับตัวเองว่าแบบสุดท้ายมันแบบเฮ้ยมันออกมาแล้วนะมันแบบมีผลงานของเราแล้วนะมีผลงานเราสักชิ้นหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของการแสดงล่ะครับจากคนที่งงมาก่อนยังไม่ได้รู้จักศาสตร์นี้บ้างเรื่องขั้นกูทำให้เราเข้าใจและรู้สึกอะไรกับการแสดงเพิ่มขึ้นบ้างเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับคือเรื่องขั้นกูเนี่ยเป็นครั้งแรกของเราด้วยใช่ไหมครับแล้วเวลาที่เราแสดงเนี่ยมันจะมีบางโมเมนต์ที่เราไม่ได้คิดว่าเราแสดงอันนั้นคือจุดเริ่มที่เราเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้เหรอคือการแสดงคือเข้าใจไหมครับเข้าใจเลยคือบางทีมันมีหลายโมเมนต์มากหรือการยอมรับตรงที่แบบเรารู้สึกว่าเราแสดงอยู่แล้วมันก็มีหลายโมเมนต์เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แสดงอยู่อันนั้นอาจจะเป็นคีย์เวิร์ดแรกที่เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการแสดงที่ถูกต้องเนี่ยคือการไม่แสดงครับหรือไม่ก็การแสดงออกว่าเราไม่แสดงอ่ะเรารู้สึกถึงสิ่งนั้นใช่แล้วก็คือเรารู้สึกถึงสิ่งนั้นจริงๆครับดีครับกับไบรท์นะครับถ้าถามคำถามเดียวกันพอเห็นภาพนี้ฮะหรือว่าความรู้สึกรวมๆก็ได้นะเวลาพูดถึงไบรท์วินอย่างเงี้ยความทรงจำอะไรที่มันจะเด้งขึ้นมาเสมอโอ้มากมายมากคือความทรงจำผมกับพี่ไบร์ทคือทุกครั้งที่แบบเราเจอหน้ากันหรือว่าผมเจอหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะคิดไปถึงวันแรกแบบเนี้ยเฮ้ยตอบเหมือนไบร์ทเลยจริงๆเอาเหรอครับใช่จะตอบมาว่ามันจะย้อนกลับมาที่ภาพนี้เสมอใช่คือมันจะย้อนกลับมาภาพนี้เสมอต่อให้คือหมายถึงว่าต่อให้เขาจะไปทำอะไรหรือว่าผมจะไปทำอะไรแต่ทุกครั้งที่เรากลับมาเจอกันนะเราจะรำลึกถึงวันแรกเสมอเลยเพราะว่าเหมือนคือเขาอาจจะมีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วพอมาถึงณวันนี้มันผ่านอะไรมาเยอะด้วยกันมากเลยครับมันได้เห็นการเติบโตของทั้งสองคนได้เห็นการเติบโตของพี่เขาอะไรครับซึ่งทุกอย่างคือเรารู้สึกดีกับเขามากๆเรารู้สึกภูมิใจกับเขาในทุกๆเรื่องจริงไม่เหมือนพูดมาคำหนึ่งว่าถ้าเป็นทีมงานใกล้ๆตัวเนี่ยจะรู้เห็นเคมีของสองคนแล้วก็มีแบบบางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สองคนนี้มันซิงค์กันมันเหมือนกันจนน่ากลัวเหมือนกันนะ เราขยายความเรื่องนี้รู้สึกว่ามันซิงค์กันขนาดไหนและหรือไอ้จุดเริ่มต้นในการแบบซิงค์กันได้ขนาดเนี้ยมันเริ่มต้นมาจากเหตุผลอะไรบ้างครับอาจจะด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันเยอะมากๆการที่เราเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับคือเรารู้กันกระทั่งแบบไม่ต้องพูดก็ได้คือแบบผมรู้ว่าแบบเขาต้องการอะไรนะโมเมนต์นี้เขาอยากจะแบบไหนอยากจะอยู่คนเดียวไหมหรือว่าอยากจะให้ชวนคุยหรือว่าอยากจะต้องการซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเรารู้กันทั้งคู่แล้วเรารู้ว่าณโมเมนต์ไหนเราต้องทำอะไรซึ่งกันและกันให้กันและกันณโมเมนต์ไหนเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไรเขาจะรู้กันทั้งคู่อะไรตอบเหมือนกันไปฟังครับมีเราซิงค์กันจนเข้าใจกันแบบมากๆใช่ไหมแล้วเวลาที่เราไม่เข้าใจกันครับมันเกิดขึ้นบ่อยขนาดไหนและเราจัดการมันยังไงบ้างเราจะนั่งคุยกันคือพอเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันพอแน่นอนพอสองคนทำงานต่างคนก็จะต้องมีความคิดเห็นแล้วก็ต้องเกิดคอนฟลิกต์อยู่แล้วคือเวลาที่มันเกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องราวที่เห็นไม่ตรงกันเนี่ยเราจะนั่งคุยกันละแล้วซึ่งผมโชคดีมากๆที่ผมได้ทำงานนะครับเพราะเขาเป็นคนที่ใช้เหตุผลนำซึ่งเหมือนผมเหมือนกันที่ใช้เหตุผลเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดปัญหาเนี่ย
เราใช้เหตุผลคุยกัน แล้วเรามาดูกันว่าเหตุผลของแต่ละฝ่ายเนี่ย ของใครมันมีมากกว่า ซึ่งบางเรื่องมันก็อาจจะหาเหตุผลนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องมีบุคคลที่3มาช่วยกันคุยไหมหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับในฐานะมนุษย์เหตุผลนะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเหตุผลใครมักจะมีน้ำหนักมากกว่ากันอยู่เสมอ ให้ลองประเมินกัน ผมว่าเหตุผลเขา อันนี้ดูไม่มั่นใจแล้ว ดูยอมแพ้ขึ้นมาแล้วผมว่ามันแล้วแต่เรื่องด้วยแหละครับ แล้วแต่ คือ เรื่อง อย่างบางเรื่องอย่างครับ ครับ อย่างบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเขามีประสบการณ์มากกว่านะครับแล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะฟังเขาแต่ถ้าบางเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์กับตรงนั้นมากกว่า หรือว่าเราสามารถคิดกับตรงนั้นมีประสบการณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะฟังเรามาแล้วทีนี้ก็เราก็เติบโตขึ้นมาด้วยกันเรื่อยๆครับผ่านแบบมีจนมีคอนเสิร์ตจนมีผลงานร่วมกันเดี๋ยวเราจะลองเปิดภาพเหล่านี้ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อที่ว่ามันคือการเติบโตบนเส้นทางเดียวกันเติบโตด้วยกันก่อนนึกถึงความเติบโตของไบรท์วินรวมถึงตัววินเองในฐานะที่อยู่นั้นด้วยนะเรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นมามากน้อยขนาดไหนบ้างจากปรากฏการณ์นี้ครับผมว่าผมเติบโตขึ้นเยอะมากเลยครับคือในช่วงที่หลังขั้นครูจบนะครับเรามีโอกาสได้ทำงานเรามีโอกาสได้เจอผู้คนมากมายเราได้เจออะไรใหม่ๆที่เราในชีวิตเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่ณโมเมนต์นั้นนะจนมาถึงณตอนนี้ผมเติบโตเยอะมากกว่าที่ผมแบบโตมาทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ2 ปีที่ผ่านมาอาจจะโตมากกว่า20 กว่าปีทั้งหมดใช่มันเหมือนเราได้เรียนรู้เราได้รับอะไรหลากหลายมากๆเลยครับเราได้คิดด้วยตัวเองเยอะมากๆเราได้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเยอะมากๆซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนเรามีคุณพ่อคุณแม่เรามีครอบครัวซัพพอร์ตมาตลอดครับเราจะตัดสินใจอะไรเราสามารถกลับบ้านไปแล้วก็ถามให้ที่บ้านแบบช่วยคิดได้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอเราทำงานแล้วครับเราไม่สามารถนำทุกเรื่องกลับไปให้ที่บ้านกลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วให้ตัดสินใจได้ทุกเรื่องครับมันเลยทำให้เรารู้สึกโตขึ้นมากๆเพราะว่าเรามีโอกาสได้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้ make decision อะไรหลากหลายอย่างด้วยตัวเองเมื่อกี้เป็นการเติบโตและการเติบโตโดยที่มีไบรท์อยู่ด้วยอันนี้มันสำคัญยังไงมันเติบโตแบบไหนบ้างครับผมว่าผมโชคดีมากๆที่มีพี่เขาครับผมลัคกี้มากๆเลยที่แบบได้เริ่มทำงานกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาเป็นคนเก่งมากๆเลยครับแล้วก็มีประสบการณ์ในด้านนี้เยอะพอสมควรอะไรครับแล้วเขาเป็นคนที่เรียนรู้ไวและละเอียดกับมันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมได้เริ่มทำงานกับเขาเนี่ยเป็นการที่ผมเหมือนได้เรียนรู้ทางลัดนะครับคือหมายถึงว่าพอเราได้ทำงานคนนี้มีประสบการณ์มากๆคนที่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถเหมือนได้เรียนรู้ในทางลัดหมายถึงว่าเขามีอะไรเขาก็จะบอกเรามีอะไรเขาก็จะสอนเราอะไรครับเราก็เริ่มซึมซับตรงนั้นด้วยความรวดเร็วแล้วเราก็ทำให้เราได้สามารถปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ไวกับการทำงานในวงการครับกิ๊บเป็นเติบโตโดยมีไบรท์อยู่ด้วยและต่อไปครับเติบโตโดยมีคนเหล่านี้อยู่ด้วยครับสำคัญและดีกับเราอย่างไงครับสำคัญมากๆเลยครับคือก่อนหน้านี้เวลาผมไม่เคยรู้สึกภูมิใจในตัวเองเลยไม่เคยรู้สึกว่าเรามีคุณค่าอะไรวะผมหาไม่เจอเลยครับก่อนแต่เราเตะบอลเก่งนะ เราเล่นกอล์ฟเก่งนะเชิญครับเรารู้สึกว่าเราไม่เคยมีคุณค่ามาก่อนเชิญต่อได้เลยครับคือรู้สึกว่าเราไม่เคยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันดีกว่าไม่เคยรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเริ่มทำด้วยตัวเองเริ่มจนมันออกมาเป็นผลลัพธ์ที่มันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากๆอย่างแบบนี้ที่เราทำมาที่ผ่านมาครับมันเหมือนเป็นตัวช่วยสแตมป์ตรายืนยันอะไรบางอย่างในสิ่งที่เราเลือกเองใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่วินเล่าให้ฟังมันอาจจะหลายเรื่องอาจจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยตัวเองหรอกแต่ว่าสิ่งนี้เราตัดสินใจมันด้วยใช่ครับผมโมเมนต์กับแฟนคลับมีโมเมนต์ไหนที่เรานึกถึงมันอยู่บ่อยๆมันสำคัญกับความรู้สึกเราอยู่เสมอบ้างไหมครับจริงๆแทบจะทุกโมเมนต์เลยครับทุกโมเมนต์ที่เขาทำให้ผมทุกโมเมนต์ที่เขาเหมือน
ซัพพอร์ตผมอะครับคือทุกโมเมนต์มันดีไปหมดเลยแล้วมันแบบมันซาบซึ้งมากๆครับจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยแต่ทำไมวันหนึ่งแบบเขาถึงมาซัพพอร์ตเราเขาถึงแบบสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องขนาดเนี้ยครับการมีผู้คนติดตามเยอะมากขึ้นเรื่อยๆลองนึกแบบนี้นะฮะวินคนที่มีคนติดตามน้อยๆในช่วงแรกกับวินที่มีคนติดตามมากขนาดเนี้ยครับมันมีอะไรที่ยังเหมือนเดิมและมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับคือคนที่ติดตามผมในช่วงแรกกับช่วงเนี่ยมันต้องบอกก่อนว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากสำหรับผมคือแค่เวลาแป๊บเดียวปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยครับจนเรารู้สึกบางทีเราตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันพอมีกลุ่มคนติดตามที่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีหลายความคิดเห็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีกลุ่มหนึ่งอยากจะให้เราเป็นอย่างนี้กลุ่มหนึ่งอยากจะให้เราเป็นแบบนี้กลุ่มหนึ่งทำไมพอเราไม่เป็นแบบนี้แล้วก็หายไปก็มีเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าพอณโมเมนต์ที่เรามีกลุ่มใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถเสิร์ฟทุกคนได้แล้วครับเราไม่สามารถทำตามในสิ่งที่แต่ละกลุ่มอยากให้เราเป็นหรือว่าอยากจะได้แบบนั้นอะไรครับสิ่งที่เราทำได้คือเราก็เป็นตัวเราเองเนี่ยครับโดยที่ไม่เดือดร้อนใครและไม่ทำร้ายใครครับรู้สึกว่าคำว่าสุดท้ายแล้วเราก็แค่เป็นตัวของเราเองคำนี้มันแบบเรียบง่ายมากเลยนะแต่กว่าที่เราจะรู้สึกถึงคำนี้ได้หรือทำมันได้จริงมันเกิดขึ้นยากไหมเกิดขึ้นยากคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่แคร์คนอื่นผมเป็นคนที่แคร์ environment มากๆเลยครับคือผมรู้สึกว่าผมอยากจะ treat ทุกคนให้ดีที่สุดผมอยากจะทำตามที่ทุกคนอยากให้ทำมากที่สุดอะไรอย่างนี้ครับแต่ณวันหนึ่งพอเราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ตลอดเวลาแล้วก็เสมอไปอะไรอย่างนี้ครับเราก็ต้องปรับตัวเองและทำในสิ่งที่บางทีเราอาจจะทำในสิ่งที่เป็นตัวเราแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบอะไรอย่างนี้ครับซึ่งเราก็ไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้เพราะมันเหนือการควบคุมเราแล้วครับสิ่งพวกนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราแต่กลายเป็นตัวเราเนี่ยแหละเราควบคุมมันได้ดีที่สุดครับนะครับอีกหนึ่งหัวข้อครับเมื่อกี้เติบโตบนเส้นทางเดียวกันอันนี้อีกหนึ่งหัวข้อที่เราสนใจมากๆเหมือนกันคือเติบโตบนเส้นทางใกล้ๆกันแหละก็คือเราก็จะเห็นว่าโอเคไบรท์วินมาจากขั้นกูเนาะแล้วหลังจากนั้นก็มี F4 ที่เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับเป็นกลุ่มเพื่อนกันเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันแต่ละคนก็ไปมีผลงานหลังจากนั้นอีกที่เป็นแบบของตัวเองแยกกันไปอีกทีนึงแต่จะอยู่ใกล้ๆกันตลอดเราสนใจประเด็นนี้คนคู่หนึ่งที่เติบโตมาด้วยกันประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมากมายแล้ววันหนึ่งก็มันมีอีกเส้นทางหนึ่งให้เขาเติบโตไปอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ได้สำหรับวินรู้สึกว่ามันดีมันน่าสนใจมันสำคัญอย่างไรบ้างครับคือผมเชื่อว่าต่อให้เราแบบว่าเติบโตมาด้วยกันเนี่ยครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะครับคือทั้งสองคนกลับไปเปิดเทปไบท์ฟึบการเล่นซีรีส์เรื่องเดียวมันไม่ได้ทำให้ใครต้องถูกผูกกันไว้ตลอดชีวิตอยู่แล้วครับเพราะว่าสารวัตรท้ายคือสารวัตรท้ายจะถูกผูกกันไปตลอดกาลแต่ไบรท์วินคือผู้ชาย2 คนที่จะต้องใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปจริงไหมครับไม่ได้ฟังเทปไบท์มาก่อนถูกไหมไม่ได้ฟังมีฟังเป็นคัดๆผ่านๆแต่ว่าไม่ได้แบบนั่งฟังก็เข้าใจแล้วซิงครับซิงนะพี่ซิงเลยครับผมก็คือจริงๆเชื่ออย่างนั้นนะครับคือว่าเราอาจจะเติบโตมาด้วยกันจริงๆแต่ว่าณสุดท้ายณโมเมนต์หนึ่งเนี่ยแต่ละคนก็มีทางเลือกของตัวเองครับมีสิ่งที่เราอยากจะทำในแต่ละคนอะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นต่อให้เราจะแยกกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ตลอดไปอยู่แล้ว F4 ครับวิน F4 ได้ให้บทเรียนหรือว่าให้เหตุการณ์ความทรงจำที่สำคัญอะไรกับวินบ้างครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า F4 เนี่ยเป็นเรื่องที่2ของผมเองครับแล้วก็ผมเพิ่งได้มีประสบการณ์ในการทำงานที่แบบกองยิ่งใหญ่มากขนาดนี้คือหมายถึงว่าแต่ละเซตแต่ละโลเคชั่นที่ได้ถ่ายอะไรครับมันยิ่งใหญ่ไปหมดเลยนะครับอาจจะด้วยโครงเรื่องของมันด้วยว่ามันเป็นความ F4 เพราะฉะนั้นแต่ละพ็อปแต่ละอย่างของแต่ละอย่างอะไรทุกอย่างองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีความยิ่งใหญ่หมดเลยครับเรื่องการแสดงล่ะครับเรื่องนี้ค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการแสดงของตัวเองเพิ่มเติมบ้างไหม
คือเรื่อง F4 เนี่ยผมมีโอกาสได้เวิร์กช็อปเยอะมากครับโดยพี่โอเขาเป็นคนที่ละเอียดมากๆแล้วก็เขาลึกมากๆในแต่ละตัวละครในแต่ละบทบาทที่เขาจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เรามีโอกาสได้เรียกว่าซึมเข้าไปในการแสดงจริงๆอะซึ่งก่อนหน้านี้ขั้นกูเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะมีความลึกกว่ามีความดีฟมากกว่าในแต่ละคาแรคเตอร์แล้วก็ตัวละครทำให้เราได้มีโอกาสได้เวิร์กช็อปได้เรียน acting ได้เข้าใจมันมากยิ่งขึ้น เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับฟีดแบ็ก F4 ครับสำคัญกับเรายังไงบ้างมีอันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละเติบโตประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ได้ในความรู้สึกของเรา มันมีฟีดแบ็กบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันก็เป็นบทพิสูจน์เรื่องที่สองที่เราทำให้ทุกคนแบบเข้าถึงมันได้ก็คือ คนไม่ติดภาพถ่ายในเรื่องนี้นะครับผมคืออย่างแรกที่ผมกังวลเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่ผมจะได้ถ่ายเรื่องนี้ครับคือผมบอกก่อนเลยว่าผมรู้สึกว่าผมอยากจะเล่นยังไงก็ได้ผมไม่เอาถ่ายเข้ามาเล่นในนี้เลยเพราะว่าถ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกของผมแล้วผมรู้สึกผมอินกับมันมากผมรักในตัวละครถ่ายมากๆครับผมถามครู acting ก่อนเลยว่าผมจะเอาถ่ายออกยังไงในการแสดงผมในการคือมันไม่ใช่แค่บทคนละแบบอะมันคือแบบท่าทางที่ออกมามันจะต้องไม่เป็นถ่ายเลยอะไรนึกออกมันไม่เหลืออะไรเลยใช่มันจะต้องไม่เหลืออะไรเลยครับผมความทันเลนต์ความกระล่อนหรืออะไรต่างๆมันเพิ่มดีกรีขึ้นไปไม่ใช่เพิ่มดีกรีที่มันเปลี่ยนไปเลยมันคนละแบบเลยครับมันคนละแบบเลยใช่ครับอันนั้นผมว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากที่สุดณตอนนั้นในการที่ผมจะมาเล่นเรื่องที่2ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราตั้งไว้กับตัวเองด้วยว่าเราอยากทำมันให้ได้นะสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าในแง่ของ acting เราคงสลัดทายออกไปได้แหละครับแต่เราอยากรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างในความเป็นไทยไหมฮะที่สุดท้ายแล้วมันยังอยู่ในตัวเรามาจนถึงทุกวันเนี่ยข้อคิดอะไรบางอย่างตัวตนของเขาคำพูดฉากหรืออะไรบางอย่างของเขาที่มันยังอยู่กับเรามาโดยตลอดผมว่าสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับผมมาตลอดคือความรักที่มีให้สารวัตรหรือกันนะครับคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีโอกาสได้ชอบผู้ชายหรือได้มีความรักผู้ชายในแบบที่ไทยมีให้สารวัตรเลยนะครับแต่พอเราได้เข้าไปเป็นตัวละครนั้นได้เข้าไปใช้ชีวิตกับเขาอะไรอย่างนี้ครับทำให้เราเข้าใจมันมากๆว่าทำไมมันถึงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับมันก็เลยความรู้สึกที่ยังอยู่ในหัวใจเรายังอยู่ในสมองเราอยู่ตลอดอะไรครับดีครับขอบคุณมากครับมาครับผลงานต่อไปครับ Devil Sister ครับครับผมมีบทเรียนและการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเราได้เล่นคู่พี่มินพี่ชัยคือเรามีโอกาสได้แบบติดตามเขามาตั้งนานได้เป็นเหมือนแฟนคลับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่คิดว่าณวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาทำงานร่วมกับพี่เขาอะไรครับซึ่งในการทำงานเราก็ได้เห็นการทำงานของพี่เขาแล้วเรารู้สึกว่าการทำงานของเขามัน professional มากๆครับมันคือเราเลยเข้าใจว่าคนที่มีประสบการณ์มากๆคนที่เก่งมากๆเป็นยังไงครับจากพี่เขาครับอันนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งได้ทำงานกับคนที่แบบเก่งมากๆมีประสบการณ์มากๆมันก็จะซึมซับอะไรบางอย่างมาสู่ตัวเรานะครับอีกหนึ่งเรื่องครับ Good Old Day ครับคำถามเดียวกันเลยครับการเติบโตและบทเรียนจากเรื่องนี้ครับ Good Old Day เนี่ยเป็นเรื่องที่สั้นๆนะครับสำหรับ2ตอนเพราะว่าแต่ละคู่ก็จะมีตอนเส้นเรื่องของตัวเองครับใช่ครับผมซึ่งของผมก็2ตอนก็รู้สึกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเพราะว่าเราก็ได้ทำงานกับอีกผู้กำกับหนึ่งอีกวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่งกับพี่แพทชยานิดอีกที่เก่งมากๆเหมือนกัน ซึ่งผมโชคดีมากที่ได้ทำงานกับคนเก่งตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาเลยครับคือเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับนักแสดงใหม่มากมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราใหม่มากอยู่แล้วครับก็เลยไม่มีใครใหม่ไปกว่าผมก็เลยรู้สึกว่าประโยคก็เลยดูจ่อยๆเศร้าๆอย่างไม่รู้ก็เลยรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ตลอดในการที่เราได้ทำงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับดีครับนี่เป็นคำถามเชิงกิมมิคครับในเรื่องนี้เนาะมันจะเป็นร้านขายของชำที่มีของที่มีความทรงจำมาไปวางขายอยู่ในนั้นครับถ้าเราให้วินลองเลือกของ1อย่างไป
ไปวางไว้ในร้านนั้นนะครับวินอยากเลือกของอะไรไปวางอยู่ในนั้น และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในของนั้น คุณค่าของมันที่ซ่อนอยู่ในของชิ้นนั้นจะเป็นอะไรครับของหนึ่งอย่างนะครับผมว่าผมอยากเอาเรื่องขั้นกูอัดใส่ซีดี และเอาซีดีนี้ไปที่ร้านขายของเก่าแล้วถ้าสมมุติว่าในเรื่องมันก็จะมีเจ้าของร้านเนอะก็จะคอยแบบเล่าเรื่องให้ฟังว่าของชิ้นนั้นมันมีมูลค่านะถ้าให้วินลองเล่าเรื่องของไอ้แผ่นซีดีแผ่นนั้นนะครับวินจะเล่ามันว่าอะไรบ้างคือแผ่นซีดีนี้จะเป็นแผ่นที่หาที่ไหนก็ได้จะมีกี่อันก็ได้ครับและอาจจะเป็นของที่ยังไม่เก่ามากสำหรับใครหลายๆคนแต่ผมรู้สึกว่าของชิ้นนี้ต่อให้ผ่านจากตรงนี้ไปอีก10 20 30 ปีก็ตามมันจะเป็นของที่มีคุณค่าผมมากที่สุดในชีวิตและจะเป็นความทรงจำหนึ่งที่ผมไม่มีทางลืมมันได้ครับก็คืออยู่ในซีดีแผ่นนี้ครับผมขอบคุณครับอีกหนึ่งบทบาทครับอันนี้ก็ถือว่าบทบาทล่าสุดอีกหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเพลงซิงเกิลนะครับเริ่มใหม่ One More Chance นะครับนี่ครับครับผมเพลงนี้สำคัญกับวินอย่างไรในช่วงเวลานี้ครับบทบาทนี้เพลงนี้สำคัญมากๆเพราะเป็นซิงเกิลแรกของผมเรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกแบบที่ไม่ได้เกี่ยวกับประกอบละครหรือว่าเป็นโปรเจกต์ต่างๆใช่ครับผมเป็นซิงเกิลแรกที่เรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมมากๆใน process ของการผลิตเพลงนี้ออกมาครับอย่างเพลงก่อนหน้านี้เรามีโอกาสแค่เป็นผู้ขับร้องออกมาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เราได้ร่วมคิดได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในทุกเรื่องของเพลงนี้ตั้งแต่ดนตรีจะช้าจะเร็วจะสไตล์ไหนหรือว่าเนื้อเพลงจะให้มันออกมาเป็นแบบไหนหรือว่าตัว MV จะเป็นแบบไหน mood and tone ทุกอย่างอยากให้มันออกมาเป็นในรูปแบบไหนเรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการช่วยคิดเสมอครับก็คือตั้งแต่เนื้อเพลงก็คือได้คุยกับพี่ปู่ด้วยเลยใช่โอเคส่วนดนตรีก็คุยกับกันใช่ไหมครับกันวงมีนอะไรแบบนี้เราเห็นกันน่ะเขียนเอาไว้ในโปรดักชันโน้ตบอกว่าวินละเอียดกับเพลงนี้มากๆครับขยายความละเอียดในเพลงนี้ที่เราทำลงไปให้ฟังหน่อยสิครับคือด้วยความที่เป็นเพลงแรกของผมครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่เราจะได้ถ่ายทอดตัวเองออกมาได้มากที่สุดแล้วคือก่อนหน้านี้เราเล่นละครเนี่ยเราอาจจะถูกมีโจทย์ให้เราว่าโจทย์เป็นอย่างเงี้ยเราก็ไปตีในรูปแบบของเรามาแต่ว่าอันเนี้ยเราเริ่มตั้งแต่โจทย์เลยเราเริ่มตั้งแต่ว่าเราอยากทำเพลงแบบไหนเลยครับซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำตรงนี้ออกมาให้มันดีที่สุดอยากจะถ่ายทอดมันออกมาให้มันเป็นรูปแบบของเรามากที่สุดครับผมตั้งแต่โจทย์นี่หมายถึงคอนเซปต์ของเพลงที่จะใช้เล่นกับโอกาสเลยใช่ครับตั้งแต่แรกเลยครับทำไมถึงรู้สึกว่าอยากพูดเรื่องนี้ในเวลานี้ครับผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพลงของผมเนี่ยจะมีแต่แฮปปี้มีความสุขตลอดเลยครับผมเลยรู้สึกว่าผมอยากจะถ่ายทอดโมเมนต์ที่ไม่ได้เศร้าดิ่งลงไปเลยแต่ว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบกลางๆมีความเศร้าเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ดราม่าลงไปนะครับแล้วก็พอจะเห็นความหวังอยู่บ้างใช่พอจะเห็นความหวังอยู่บ้างแล้วก็ไม่ใช่เพลงที่แฮปปี้เหมือนเดิมที่ผ่านมาครับแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่วินเขียนบอกว่าเป็นการเปิดเผยเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักส่วนตัวที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนในเพลงนี้อันนี้มันคือแง่มุมประมาณไหนครับเราก็ถอดออกมาจากเรื่องราวประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาครับคือก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้แชร์มุมมองของเราหรือว่าประสบการณ์ความรักที่เราเจอมาแต่ว่าพอมันเป็นเพลงของเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดมันออกมาผ่านเพลงได้บ้างแล้ววินรู้สึกว่าประเด็นการเริ่มใหม่หรือประเด็นขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งมันสำคัญกับความรักยังไงบ้างครับความรักเนี่ยเราจะต้องมีเขาเรียกว่าความเมตตาหมายถึงว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นจากต้องเล่าอีกก่อนว่าความรักสำหรับผมนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่เรารักใครคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะครับคือเป็นความรักที่ใสบริสุทธิ์มากการที่เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยเห็นเขาทุกข์เราก็รู้สึกว่าเราทุกข์ไปกับเขาครับแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขามีความสุขตลอดไปเราไม่อยากให้เขาทุกข์นั่นคือความรักในมุมมองของผมครับผมนี่คือณทุกวันนี้เรารู้สึก
แบบนั้น ณวัน ใช่ไหม นี้ ครับ ครับ แต่ในขณะเดียวกันความเป็นมนุษย์เนาะ ครับ มันก็จะมีมุมมองความรักแบบหลากหลายมาก ตัว ครับ วินเองในฐานะถ้าเป็นคนรักใครสักคนหนึ่งเลยกันเราสามารถมีความรักแบบบริสุทธิ์แบบนั้นได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือได้ทั้งหมด ผมว่าอาจจะสัก 80% เยอะนะครับ แสดงว่าเป็นความเชื่อที่เราเชื่อจริง ใช่ ๆแล้วก็ ผม พยายามที่เป็นแบบนั้น ผมยังเชื่อในความรักที่แบบบริสุทธิ์อยู่ครับยังเชื่อว่ามันยังมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังเชื่อว่ามีอยู่จริง ใช่ นะครับ ครับ วินลองจินตนาการตัวเองคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่โตไปโดยที่ไม่มีความรักในช่วงท้ายๆของชีวิตหรือช่วงที่เราแก่ๆได้ไหมครับ ไม่ได้เลยครับผมรู้สึกว่า ผมเป็นคนที่รักครอบครัวมาก และผมก็อยากมีครอบครัวของผมเองด้วยครับผมเพราะฉะนั้นในอนาคตของผมเนี่ย ผมยังมีภาพสักวันหนึ่งที่แบบมีครอบครัวของตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวของตัวเองอยู่ครับ ถ้าสมมุติลูกวินนอนร้องไห้งองแงอยู่ที่สนามบิน เพราะอยาก ครับ ได้ของวินจะทำยังไงกับเด็กคนนั้นนะ ผมจะต้องเดินหนีไปเลย บทเรียนเดียวกันเป็นบทเรียนเดียวกันนะครับคำถามเชิงกิมมิกเหมือนกันครับ ถ้าวินมีโอกาสครับ ขอโทษหรือขอโอกาส ครับ แบบในเพลงนะครับ One More Chance กับคนสัตว์สิ่งของหรือความรู้สึกอะไรก็ได้ วินอยากใช้สิ่งเนี้ยกับอะไรครับ ขอโทษผมอยากขอโอกาสกับเวลาเลยกันครับ ผมรู้สึกว่าณช่วงโมเมนต์ที่เราไม่มีเป้าหมายเลยกัน ไม่รู้จะทำอะไรใช้ชีวิตสนุกกับเพื่อนๆ ไปวันๆตอนสมัยแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะขอโอกาสกลับไปแก้ไขตรงนั้นนะครับ อยากจะไปนำช่วงเวลาว่างๆพวกนั้นไปเสริมสร้างหรือพัฒนาตัวเองให้เรามีความรู้มากขึ้น หรือว่าให้ตัวเราเองแบบว่าชำนาญในบางอย่างมากขึ้นครับ โอเค ถ้างั้นถ้าณตอนนี้ครับ เรื่องอะไรที่รู้สึกว่าถ้ามันมีเวลาเราอยากเรียนรู้กับมัน เพิ่มขึ้นให้ได้มากที่สุด อยากจริง ๆ อยากเรียนหลายเรื่องเลยครับ คือพอเราโตมาเรามีโอกาสได้ทำหลายอย่างครับ คือถ้าเกิดว่าเรารู้นะวันนี้เราจะเป็นนักแสดงเราคงนั่งเรียน acting ตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมชอบนั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะ ไม่เตะบอลก็อาจจะไม่เตะบอลก็ได้ อาจจะไม่ ว่า เป็นเตะบอลแล้วก็ไปนั่งเรียน acting แบบนั้นหรือว่าเป็นเรื่องภาษาก็ได้ครับเป็นภาษา ดีครับ อย่างสมัยเด็กๆ เรามีโอกาสได้เรียนภาษาจีนนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราเรียนทำไมทำไมที่บ้านจะต้องให้เรียนภาษาจีนอีกเนี่ยแต่ว่าพอโตมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราถูกบอกให้ทำหรือว่าถูกสั่งให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีประโยชน์มากเลยนะในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่าเราสามารถย้อนกลับไปได้หรือว่าเราสามารถทำได้เราก็อยากจะกลับไปเสริมสร้างศักยภาพของตัวเราในหลาย ๆ ด้านครับ ครับ มาที่อีกหนึ่งบทบาทอันนี้ถือว่าเป็นบทบาทใหญ่ โดยเฉพาะใน The Standard Pop ก็เขียนข่าวเหมือนกัน ครับ แช่ซองสรรเสริญอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว นะครับก็คือบทบาทการเป็นแบรนด์ Ambassador ของ Prada ครับ ครับผม บทบาทนี้สำคัญมีคุณค่ากับชีวิตของวินยังไงบ้างครับ โอ้มันเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งในปี 2022 เลยครับที่จริง ๆ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรารู้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ ครับ ว่าเราจะได้เป็นอันนี้นะครับคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราภูมิใจมาก ๆ ในชีวิตเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วก็เขาเชื่อใจเราแล้วก็ให้เราเป็นหนึ่งในคนไทยที่มีโอกาสได้เป็น BA ของแบรนด์นะครับเราไม่คิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสไปถึงระดับโลกแล้วอะครับพี่มันเป็นอะไรที่มันภูมิใจมากๆแล้วเรานอกเหนือจากภูมิใจในตัวเองเนี่ยผมยังภูมิใจในประเทศไทยของเราครับคือเราก็นั่งอ่านข่าวเราก็นั่งดูหมายถึงว่าดูลิสต์ว่าใครเป็น BA ของแบรนด์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังมีประเทศเราไม่เยอะครับแต่ผมดีใจมากที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มชื่อให้กับประเทศไทยครับ ครับ ณ ทุกวันนี้ครับคำว่าแฟชั่นคืออะไรและสำคัญอย่างไรสำหรับวินครับ ผมว่าแฟชั่นเนี่ยเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคือไม่มีกรอบว่าเราจะ
ทำแฟชั่นแบบไหนรูปแบบมันจะเป็นแบบไหนจะเอาอันนู้นอันนั้นนี้มาแมทช์กันแล้วจะมีข้อบอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเลยคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดเลยครับมันเป็นอีกงานศิลปะหนึ่งอีกแล้วครับที่เราสามารถ mix and match ได้เราสามารถ create หรือว่าสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่ออกมาได้หมดเลยครับซึ่งพอมันเป็นสายศิลปะผมก็รู้สึกหลงไหลมันอีกแล้ว อีกแล้ว ผมรู้สึกว่ามันสนุกดีอะที่แบบเราสามารถ create อะไรก็ได้เราอยากจะ match อะไรก็ได้แล้วมันก็ทำให้เป็นแฟชั่นอีกแบบหนึ่งแบบใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับวินดูหลงไหลในศาสตร์ที่เป็นศิลปะมากพอสมควรเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายเราเลยจะขอชวนคุยในเรื่องนี้ครับตอนแรกมันเป็นเรื่องอายุเนาะอันนี้เดี๋ยวตอนนี้วินกำลังจะ24ถูกไหมครับงั้นเราชวนคุยแบบนี้ฮะถ้าชีวิต24ปีที่ผ่านมาของวินมันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งแล้วกันวินคิดว่างานศิลปะชิ้นนี้มันเป็นงานศิลปะรูปแบบไหนมันกำลังสื่อสารอะไรกับคนเสพอยู่บ้างครับงานศิลปะรูปแบบหนึ่งเหรอครับผมว่าคือเมื่อกี้คิดภาพเร็วๆในหัวครับมันออกมาเป็นเหมือนรูปปั้นที่กำลังวิ่งอยู่เรารู้สึกว่าณโมเมนต์เนี้ยอายุ24ณตอนเนี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่เราวิ่งอยู่ครับเราไม่สามารถหยุดพักได้เลยครับคือโมเมนต์ที่เราหยุดพักมันควรเป็นโมเมนต์ที่เราไปใช้ในอนาคตมากกว่านะโมเมนต์นี้เป็นโมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าผมต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านจริงๆในทุกเวลาว่างเราควรใช้โมเมนต์นั้นในการหาความรู้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่ออนาคตที่เราจะได้พักแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่มาพักตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะต้องกลับกลายเป็นรูปปั้นที่วิ่งอยู่หรือเปล่าครับผมก็เลยรู้สึกว่าณโมเมนต์นี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากๆครับวินรู้สึกว่าอันนี้ให้เติมคำในช่องว่างนะวินรู้สึกว่าวินเป็นคนอายุ24ปีที่จุดที่สุดเลยครับที่พร้อมจะพัฒนาที่สุดเลยดีกว่าครับคือณตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยินดีรับกับฟีดแบ็กที่มันจะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะครับหมายถึงว่าในการทำงานเองหรือในการใช้ชีวิตเองอะไรอย่างนี้ครับบางทีเราได้ยินอะไรมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันสามารถมาปรับในชีวิตเราในการใช้ชีวิตเราหรือว่าในการทำงานของเราเองอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้เราก็จะนำมันนั้นมาอัดแอปใช้กับตัวเราตอนนี้วินอายุ24เราลองให้จินตนาการไปอีกสัก15ปีอยากให้วินในวัย40ปีเป็นแบบไหนครับ40ปีเหรอครับผมอยากมีครอบครัว ยืนยันเหมือนเดิม คือถ้า40เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากมีโมเมนต์ครอบครัวแล้วครับอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากจะมีเวลาสเปนไทม์กับครอบครัวแล้วครับโอเคขอบคุณครับรอติดตามอีก15ปีว่าจะเป็นอย่างไรนะอีกหนึ่งงานศิลปะรอยสักอันนี้เราไปเก็บภาพมาแล้วเราเห็นภาพนี้แล้วเราสนใจซึ่งรอยสักมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราชอบอยู่แหละนะครับเพราะฉะนั้นคำถามในจากอันนี้ครับมันคือถ้าสมมุติว่าวินเลือกได้ว่าจะสักอะไรสักอย่างลงไปบนร่างกายครับวินอยากเลือกรอยนั้นให้มันเป็นรอยอะไรและสักอยู่ตรงไหนและความหมายของมันจะมีอะไรบ้างครับคือถ้าผมสักได้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่สักเป็นรูปครับไม่สักเป็นรูปผมอยากจะสักเป็นคำมากกว่านะครับผมอยากจะสักคำว่า be patient แล้วกันครับผมคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วจนบางทีถ้าเราอดทนเรารอเราเทคไทม์กับมันมากขึ้นเนี่ยเราจะเจอทางออกที่ดีกว่าครับสักไว้ตรงไหนดีครับสักไว้ตรงที่ผมอยากสักตรงนี้ครับแต่คนบอกว่าเจ็บตรงมันจะมีกระดูกใช่ตรงกระดูกซี่โครงฝั่งข้างครับอันนี้อยากเท่เฉยครับไม่มีความหมายอะไรโอเค be patient ครับอดทนได้มากขึ้นถ้างั้นรู้สึกว่าณทุกวันนี้ครับกับคำว่าอดทนวินรู้สึกว่าวินอยากอดทนกับอะไรให้ได้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุดผมว่าในด้านของการทำงานแล้วกันคืออาจจะด้วยก่อนหน้านี้เราถูกเลี้ยงดูมาในรูปแบบที่
อยากได้อะไรก็ได้เอออยากได้อันนี้ก็ได้อยากอันนู้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจนทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยครับเรารู้สึกว่าการที่เราจะทำอะไรออกมาให้มันดีมากๆชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเทคไทม์กับมันมากๆจนแบบเราเขาเรียกว่าอะไรทะลุปลอดโปร่งทุก ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่ง ทะลุปลอดโปร่งทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนมันออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งอะครับจนก่อนหน้าเนี้ยบางทีเรายังรู้สึกว่าเราตัดสินใจมันเร็วเกินไป เรารีบกับมันเกินไป เราไม่ได้เทคไทม์กับมันมากพออย่างเงี้ยครับ ออกครับ ข้อสุดท้ายอันนี้ไม่มีภาพนะครับวินจะต้องจินตนาการภาพขึ้นมาหนึ่งภาพ ซึ่งมันน่าจะเป็นภาพที่มีความหมายกับชีวิตของวินมากๆในอนาคตวินอยากให้ภาพนั้นเกิดขึ้น แล้ววินก็จะถ่ายรูปมันเอาไว้ เขียนแคปชั่นอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะเอามาโพสต์ใน IG เพื่อมาคุยกันในรายการแบบเนี้ย ครับ มันจะเป็นภาพแบบไหนครับ ถ้าคิดออกรูปหนึ่งใช่ไหมครับถ่ายภาพรูปหนึ่งผมว่าเป็นโมเมนต์ที่มีครอบครัวหมายถึงว่าโมเมนต์ที่คือผมมีพี่น้องใช่ไหมครับผมอยากคิดถึงตอนที่แบบทั้งพี่น้องทุกคนผมมีครอบครัวของตัวเองแล้วมานั่งอยู่ด้วยกันรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะครับก็อาจจะเป็นรูปนี้แหละที่แบบถ่ายรูปด้วยกันทั้งหมดครับผมแล้วก็อาจจะเป็นแคปชั่นว่า my big family เรียบร้อยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ